อนรอยโศกนาฏกรรมโรงงานพลุสุพรรณบุรีระเบิด 23 ชีวิตต้องตายในพริบตา เพราะอะไรโรงงานที่เคยระเบิดแล้ว ถึงยังเปิดกิจการต่อได้จนเกิดความสูญเสียมหาศาลห้ามพลาดในไขปมคดีดังวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายนนี้ ครบทั้งกีฬาบันเทิง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Monomax แล้วไปลุยกันเลย